รัตนตรัยพร้อมกันค่ะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราก็ให้ทุกท่านกราบพระอาจารย์พระมหาบุญเลิศชัยถาวรพร้อมกันค่ะกราบกราบกราบนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะนามัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีเมตตาการุณสอนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านขอความสุขสวัสดีความเจริญความสว่างไสวัยในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรที่ทรงตรัสรู้ทรงประกาศไว้ดีแล้วจงบังเกิดมีในขันธสันดานของเราญาติธรรมผู้สนใจใคร่ในพระสัทธรรมทุกท่านขอให้ตั้งใจฟัง ก็ช่วงนี้ก็จะได้น้อมนำพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศไว้ดีแล้วมาแบ่งปันกับญาติธรรมทั้งหลายตามสมควรแก่เวลาซึ่งวันนี้ก็จะพูดถึงผู้วางภาระได้แล้วซึ่งในส่วนนี้ก็จะกล่าวในความมีภาระแล้วก็หมดภาระผู้มีภาระก็คือผู้ที่ยึดถือขันธ์ห้าผู้หมดภาระก็คือผู้ละการยึดถือข้องเกี่ยวในขันธ์ทั้งห้าก็คือการปล่อยวางในขันธ์ทั้งห้าได้แล้วชื่อว่าหมดภาระทีนี้ในที่เราคุ้นเคยก็คือภาลสุตตคาถาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเน้นหนักหรือพูดบ่อยเรื่องของขันธ์ทั้งห้าแล้วก็ในการที่เข้าไปยึดเข้าไปถือในขันธ์ทั้งห้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นภาระภาราฮาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักจริงๆภาราหาโรจะปุคโรบุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไปภาราทานังทุกขังโลเกการแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกภารานิเขปนังสุขขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขนิคิปิตวาคารุงภารังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วอันยังภารังอนาทิยะทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสมุลังตันหังอัพพุยะก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กับทางลากนิจจาโตปรินิพุตโตเป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือซึ่งตามที่ได้สาธยายเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เป็นภาระก็คือของหนักก็คือขันธ์ทั้งห้าที่เข้าไปยึดภาราฮาเวปัญจขันธาการแบกถือของหนักหรือการยึดถือในขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักจริง
ซึ่งใครเป็นผู้แบกของหนักก็พาราหาโรจัปุกโลบุคคลและเป็นผู้แบกของหนักนั้นเที่ยวไปก็คือทั้งวันทั้งคืนเรียกว่ายึดถือในขันธ์ทั้งห้านั้นว่าเอตังมะมะนั่นเป็นของเราเอโสมัตถมิเราเป็นนั่นเอโสเมอัตตานั่นเป็นอัตตาของเราก็เลยเที่ยวแบกเที่ยวถือหรือคล้องติดยึดในขันธ์ทั้งห้านั้นซึ่งการเป็นอย่างนี้ก็เป็นธรรมดาของบุคคลผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิคืออันนี้ไม่ได้พูดถึงใครก็คือทั่วไปก็ตราบใดที่สัมมาทิฏฐิไม่บังเกิดขึ้นก็ย่อมยึดในขันธ์ทั้งห้าแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะวางอย่างไรถึงแม้ว่ามีผู้บอกว่าปล่อยวางก็ไม่รู้จะปล่อยวางอย่างไรเพราะว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันก็เลยไม่รู้ว่าจะวางอย่างไรเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เป็นผู้แบกของหนักพาไปพาลาทานังทุกขังโลเกไม่มีอะไรหนักเท่ากับการแบกถือขันธ์ห้าเพราะการแบกถือขันธ์ห้าเนี่ยเป็นภาระหนักเป็นความทุกข์ในโลกคำว่าการแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลกตรงนี้หมายถึงว่าในโลกที่แบกอันนี้ก็การแบกก็คือการเข้าไปยึดเมื่อมีการเข้าไปยึดก็เป็นทุกข์ทุกข์ในโลกคำว่าทุกข์ในโลกตรงนี้ก็คือทุกข์ในขันธ์ทั้งห้านั่นแหละหรือทุกข์ในอารมณ์ที่รู้สึกเพราะนั้นคำว่าโลกก็คืออารมณ์หรือขันธ์ทั้งห้าก็ได้เพราะนั้นขันธ์ทั้งห้าบางทีเรียกว่าขันธโรคขันธโรคโลกคือกองแห่งขันธ์ทั้งห้าหรือกองแห่งสังขารก็มี5 กองเรียกว่าขันธ์ทั้งห้าเพราะนั้นบางครั้งจะเรียกว่าโลกก็ได้บางคราวจะเรียกว่าอารมณ์ก็ได้เพราะนั้นการเกิดขึ้นของขันธ์ห้าก็คือการเกิดของโลกการดับไปของขันธ์ห้าชื่อว่าดับไปของโลกหรือการเกิดของอารมณ์ก็เป็นการเกิดของขันธ์ห้าการดับไปของอารมณ์ก็เป็นการดับไปของขันธ์ทั้งห้าทีนี้ผู้ที่แบกถือของหนักก็ย่อมเป็นทุกข์ย่อมไม่อิสระพารานิเคปนังสุขขังการสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุขคำว่าเป็นสุขตรงนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าสุขที่ตรงข้ามกับทุกข์แต่ว่าเป็นสิ่งที่อยู่เหนือหรืออิสระหรือพ้นไปจากทุกข์ซึ่งคนทั่วไปพยายามหนีทุกข์เพื่อเอาสุขแต่ว่าความสุขที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นเวทนาก็คือหนีทุกขเวทนาเพื่อเอาสุขเวทนาก็ถือว่ายังแบกภาระอยู่ดี
แต่ว่าความสุขที่ว่านี้เป็นความสุขที่อิสระออกออกมาจากการยึดติดออกจากการข้องเกี่ยวเป็นเจ้าของในขันธ์ทั้งห้าจึงเป็นเรียกว่าสันติสุขถ้าเรียกว่าสุขก็คือเป็นสันติสุขก็คือสุขที่สงบไม่ใช่สุขที่เพราะทุกข์นั้นคลายไปเท่านั้นแต่เป็นความอิสระพ้นไปเสียจากสุขตามธรรมดาของคนทั่วไปทีนี้ผู้ที่วางภาระของหนักลงเสียก็คือพระอริยเจ้านิคขิปปิตวาครุงพาลังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วคำว่าพระอริยเจ้าตรงนี้ก็บ่งชี้ว่าไม่ใช่เบื้องต้นเพราะเบื้องต้นก็คืออย่างพระโสดาบันก็ยังมีความยึดติดข้องอยู่ในขันธ์ทั้งห้าถึงแม้นว่าตื่นขึ้นมาแล้วเรียกว่ามีสัมมาทิฏฐิเป็นผู้เห็นถูกต้องขึ้นมาแต่ยังไม่แจ่มแจ้งถึงที่สุดพระสกทาคามีหรือพระอนาคามีก็เช่นเดียวกันเพราะว่ายังไม่วางขันธ์ทั้งห้าโดยแท้จริงผู้ที่วางขันธ์ห้าได้อย่างแท้จริงที่ชื่อว่าพระอริยเจ้าก็คือชั้นสูงสุดก็คือพระอรหันต์ซึ่งคำว่าพระอริยเจ้าตรงนี้เราได้ยินอยู่บ่อยคำว่าพระอริยเจ้าไม่ได้หมายถึงว่าพระภิกษุหรือนักบวชอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าทุกทุกเอ่อเรียกว่าทุกรูปทุกนามหรือว่าทุกคนอ่าคืออันนี้สมมุตินะคือทุกคนที่รู้จักความเป็นจริงของธรรมแล้วก็ไม่เข้าไปข้องหรือติดเรียกว่าสลัดออกจากภาระก็คือการแบกถือของหนักนั้นเสียทีนี้พระอริยเจ้าเนี่ยแปลบางท่านก็อาจจะเข้าใจแล้วบางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจคำว่าพระอริยเจ้าเนี่ยก็ไม่ใช่พระสงฆ์ไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์แต่ว่าเป็นทุกคนที่มีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติที่เป็นสุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรงญายะปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์สามีจิปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติสมควรที่จะไปสู่ความอิสระจากทุกข์เพราะนั้นนี้คือเรียกว่าเป็นพระสงฆ์แต่ว่าถ้าเป็นพระอริยเจ้าเนี่ยก็คือในการปฏิบัติเช่นนั้นแล้วก็ได้ความรู้ความเข้าใจในธรรมที่ถูกต้องจนเลื่อนชั้นจากปุถุชนขึ้นสู่ความเป็นอริยชนคำว่าอาริก็คือข้าศึกยะแปลว่าไปจากเพราะนั้นผู้ที่ไปจากข้าศึกถ้าไปจากข้าศึกน้อยก็เรียกว่าชั้นต้นน้อยก็สมมุติว่าเป็นเปอร์เซ็นต์คำว่าข้าศึกตรงนี้ก็คือ
กิเลสก็ใช่ หรือความทุกข์ก็ใช่ เพราะนั้นผู้ไปจากข้าศึกหรือผู้ห่างจากข้าศึกก็คือเรียกว่ากิเลสหรือความทุกข์เบาลงไม่หนาแน่นไม่มากเท่ากับปุถุชนคำว่าปุถุชนะก็คือชนผู้มีความหนา ผู้มีความหนาในในการยึดติดก็ได้ในในส่วนของกิเลสก็ได้แต่พระอริยเจ้าเป็นผู้ไปจากไปจากข้าศึกก็คือกิเลสซึ่งถ้าเทียบเป็น100%ก็สมมติว่า25%ก็จัดให้เป็นพระโสดาบันสกทาคาก็50%อนาคาก็75%ส่วนพระหลานก็เป็นผู้ไปจากข้าศึกหมดสิ้นก็คือข้าศึกทำร้ายให้โทษไม่ได้อีกก็คือกิเลสนั่นเองเพราะนั้นคำว่าอริยะเจ้าก็คือผู้ที่ไปจากข้าศึกหรือสลัดออกจากข้าศึกตามลำดับเพราะนั้นการสลัดทิ้งของหนักลงเสียผู้ที่สลัดทิ้งของหนักลงเสียได้ก็คือพระอริยเจ้าชั้นสูงสุดก็คือพระอรหันต์ไม่ใช่ชั้นต้นหรือชั้นที่3แต่เป็นชั้นที่4หรือชั้นสูงสุดทำไมท่านถึงสามารถสลัดทิ้งของหนักก็คือขันธ์ห้านี้เสียได้ไม่เข้าไปคล้องติดถือมั่นยึดไว้เพราะว่าท่านรู้เห็นตามความเป็นจริงในธรรมชาติที่ชื่อว่าขันธ์ห้านี้เพราะนั้นเราทั้งหลายถ้าเป็นชาวพุทธต้องแม่นถือว่าแม่นหรือประจักษ์ชัดในส่วนของขันธ์ทั้งห้าซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดอยู่ทุกวันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เกิดบางวันนะเกิดอยู่ทุกวันแล้วก็ทุกขณะที่รับรู้อารมณ์ตรงนี้ก็พูดหลายคราวแต่ว่าก็ยังคิดว่าจำเป็นที่เราทั้งหลายญาติธรรมทั้งหลายจำเป็นต้องรู้เพราะว่าเคยถามว่ารู้จักขันธ์ห้าไหมโดยมากก็รู้นะแต่ว่าไม่รู้ประจักษ์ชัดจึงไม่อาจที่จะวางขันธ์ห้าได้ขันธ์ห้าก็คือความจริงที่เกิดอยู่ตรงหน้าเพราะนั้นอะไรที่เกิดอยู่เนี่ยไม่ใช่เรื่องอื่นก็คือเรื่องขันธ์ห้าเช่นว่าได้ยินเสียงไอ้นี้ก็อย่างตอนนี้เราได้ยินเสียงเนี่ยคำว่าเราก็สมมุติการได้ยินเสียง ตอนนี้เสียงนี้ก็เป็นเกี่ยวเนื่องกับขันธ์ทั้งห้าเมื่อมีการได้ยินครั้งหนึ่งก็ชื่อว่าขันธ์ห้าเกิดซึ่งขันธ์ห้าเกิดก็เกิดทั้งห้าไม่ใช่เกิดเฉพาะขันธ์ใดขันธ์หนึ่งแต่เกิดพร้อมพลั่งถ้าเกิดเพียงขันธ์ใดขันธ์หนึ่งเนี่ยจะเรียกว่าขันธ์ห้าไม่ได้เพราะนั้นการเกิดของขันธ์ห้าการปรากฏของขันธ์ทั้งห้าการอุบัติของขันธ์ทั้งห้าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตซึ่งบางทีจะเรียกว่าเป็นธรรมชาติที่ชื่อว่าชีวิตก็คือขันธ์ทั้งห้าเพราะนั้นขันธ์ทั้งห้าก็คือชีวิตเพราะนั้นการที่จะวางขันธ์ทั้งห้าก็คือวางชีวิตก็คงไม่ใช่แต่เพียงแต่ว่าไม่เข้าไปยึดถือในขันธ์ทั้งห้า
ว่านั่นเป็นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเราเท่านั้นและขันธ์ทั้งห้าที่ว่านี้ก็เราสามารถเห็นได้รู้เห็นได้ณตอนนี้ก็คืออย่างที่ได้ยินเสียงการได้ยินเสียงก็คือเป็นการบังเกิดขึ้นของขันธ์ทั้งห้าซึ่งการบังเกิดขึ้นของขันธ์ทั้งห้าเนี่ยแท้จริงไม่ได้มีเราแต่ว่าเพราะความหลงหลงหรือเพราะความไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริงก็คือเรียกว่าเป็นอวิชชาก็ได้เป็นโมหะก็ได้ในขันธ์ทั้งห้านั้นรูปขันธ์ก็เป็นธรรมชาติที่ไม่รู้อารมณ์เป็นแค่วัตถุเป็นธรรมชาติที่ต้องแตกสลายชื่อว่ารูปซึ่งขณะที่ได้ยินเสียงขณะนี้ก็เสียงก็คือเป็นสัทธารมณ์อารมณ์คือเสียงนี้ก็คือเป็นรูปแล้วก็หูที่ทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อก่อให้เกิดการได้ยินเสียงซึ่งหูตรงนี้เรียกว่าโสตประสาทซึ่งมีความพร้อมพลั่งก็คือไม่หนวกหรือไม่ผิดปกติถ้าหูปกติก็ย่อมได้ยินเสียงโดยการเชื่อมต่อเนี่ยซึ่งการได้ยินเนี่ยไม่ใช่หูได้ยินแต่ว่าเพราะหูเป็นธรรมชาติที่เชื่อมต่อกับเสียงก็คือสัทธารมณ์หูก็คือโสตประสาทเชื่อมต่อกับเสียงก็คือสัทธารมณ์เพราะนั้นหูเป็นธรรมชาติภายในชื่อว่าอายตนะภายในอายตนะภายในนี้ก็ชื่อว่าเครื่องเชื่อมต่อภายในแล้วก็อายตนะภายนอกก็คือเครื่องเชื่อมต่อภายนอกเครื่องเชื่อมต่อภายนอกกับภายในถึงกันก่อให้เกิดการรับรู้ซึ่งการรับรู้นี้เป็นธรรมชาติของวิญญาณซึ่งวิญญาณถ้าแปลก็คือธรรมชาติที่รู้แจ้งรู้แจ้งอะไรรู้แจ้งอารมณ์อารมณ์ที่เกิดทางตาอารมณ์ที่เกิดทางหูเกิดทางจมูกเกิดทางลิ้นเกิดทางกายเกิดทางใจมีผู้รับรู้ก็คือวิญญาณเป็นผู้รู้แจ้งเพราะนั้นการรู้แจ้งการได้ยินเสียงเป็นเรื่องของวิญญาณมีหูก็จริงมีเสียงก็มีเสียงอยู่แต่ว่าถ้าไม่มีวิญญาณมาทำหน้าที่ในการรับรู้สมมติว่าตอนนี้เราเผลอใจนิดเดียวนะไปคิดเรื่องอะไรเพราะนั้นการได้ยินก็ถูกตัดหรือไม่มีทั้งที่ว่าเสียงก็มีหูก็มีแต่ว่าผู้รับรู้ก็คือวิญญาณที่เกิดทางหูนั้นก็คือโสตวิญญาณนั้นไม่อยู่เรียกว่าวิญญาณที่เกิดอาจจะเป็นส่วนของจิตเรียกว่ามโนวิญญาณเพราะนั้นไปคิดสมมติไปคิดก็ไม่รู้การได้ยินเพราะนั้นการได้ยินต้องมีความพร้อมพรั่งแห่งธรรมทั้งสามก็คืออายตนะภายในอายตนะภายนอกและก็วิญญาณธรรมทั้งสามประจวบเหมาะพบกันชื่อว่าผัสสะ
เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นพร้อมเพราะนั้นถ้าจะรู้จักปฏิจจะก็คือมาดูหรือรู้กระบวนการเกิดของขันธ์ห้าก็จะเข้าใจปฏิจจะซึ่งบางทีเราคิดว่าเป็นเรื่องไกลหรือเรื่องเกินวิสัยที่จะรู้ในส่วนปฏิจจะซึ่งปฏิจจะเนี่ยเป็นธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วก็ทรงสาธยายอยู่บ่อยๆทีนี้ความจริงของปฏิจจะก็คือเกิดอยู่ตรงหน้าที่เราที่มีการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะนั้นการเกิดก็เป็นกระบวนการของปฏิจจะเพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นเพราะมีหูเป็นปัจจัยมีเสียงเป็นปัจจัยก่อให้เกิดวิญญาณนี่ก็เรียกว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นพร้อมเมื่อมีเสียงเมื่อมีการได้ยินก็ก่อให้เกิดการรู้สึกเสียงที่ได้ยินก็มีความรู้สึกตรงนี้ชื่อว่าเวทนาหรือการเสวยอารมณ์คือเวทนานี้เวทนาที่รู้สึกขณะได้ยินเสียงก็ไปตามปัจจัยเช่นเดียวกันถ้าปัจจัยที่น่ายินดีหรือน่าพอใจก็ก่อให้เกิดความสุขการได้ยินครั้งนั้นก็ก่อให้เกิดความสุขหรือถ้าเสียงนั้นไม่ถูกใจก็ก่อให้เกิดความทุกข์ถ้าเสียงนั้นไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอย่างไรพอใจก็ไม่ใช่ไม่พอใจก็ไม่ใช่ก็จะเป็นอทุกขมสุขะเพราะนั้นเวทนาก็เกิดเพราะเหตุปัจจัยก็คือการรับรู้นั้นซึ่งการรับรู้พลั่งพร้อมอย่างนี้ชื่อว่าผัสสะผัสสะก็คือการประจวบเหมาะของธรรมทั้งสามที่ว่าก็คืออายตนะภายในภายนอกแล้วก็วิญญาณซึ่งวิญญาณก็แยกตามทวารทางตา ก็เป็นจักขุวิญญาณทางหูก็โสตวิญญาณจนไปถึงทางใจก็เป็นมโนวิญญาณเพราะนั้นวิญญาณเปลี่ยนชื่อตามทวารนั้นๆเพราะฉะนั้นเวทนาเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าหากว่าไม่มีการรับรู้หรือไม่มีผัสสะเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเพราะผัสสะเป็นปัจจัยผัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาย่อมมีเพราะมีปัจจัยก็คือผัสสะหรือผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาแล้วก็ผัสสะเกิดจากอะไรก็เกิดจากอายตนะก็คืออายตนะที่เชื่อมต่อกันก่อให้เกิดการรับรู้แล้วอายตนะเกิดจากอะไรอายตนะก็เกิดจากนามรูปนามรูปเกิดจากอะไรเกิดจากวิญญาณเพราะนั้นวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะจนมาถึงเวทนาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันแล้วเวทนาที่บังเกิดขึ้นจะเป็นสุขเป็นทุกข์หรืออทุกขมสุขะย่อมมีการจำได้ว่าเป็นอย่างไรเพราะนั้นจะเป็นสุขก็จำได้อ๋ออย่างนี้เป็นสุขอย่างนี้เป็นทุกข์อย่างนี้เป็นอทุกขมสุขะพูดจำได้ตรงนี้ก็คือเวทนาหรือขณะที่ได้ยินเสียงนั้นรู้ว่าเสียงอะไรใครเป็นผู้เรียกว่า
บอกได้ว่าเป็นเสียงอะไรก็คือสัญญาเพราะนั้นสัญญาก็คือจำได้ว่าเป็นเสียงอะไรเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความรู้สึกสุขหรือทุกข์ก็เป็นเวทนาแต่ผู้จำได้ว่าเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เป็นอทุกขมสุขะก็คือสัญญาเพราะนั้นสัญญาเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีการรับรู้และก็เวทนาเพราะนั้นเวทนาแล้วก็ผัสสะก่อให้เกิดการจำได้เพราะนั้นที่เราจำสิ่งต่างๆได้เพราะมีการรับรู้นั่นเองการรับรู้แล้วก็ได้บันทึกไว้ว่าอันนี้คืออันนี้อันนี้คือเรียกอย่างนี้สัญญาคือความจำได้หมายรู้ก็เป็นธรรมชาติของขันธ์ทั้งห้าที่ทำหน้าที่เกี่ยวเนื่องกับเวทนาหรือการรับรู้แล้วเมื่อมีการรับรู้นี้ก็มีการตัดสินหรือคิดว่าดีหรือไม่ดีเป็นการปรุงแต่งตัดสินว่าเสียงที่ได้ยินดีหรือไม่ดีหรือจะจัดการอย่างไรดีก็คือเป็นการคิดการคิดตรงนี้เรียกว่าสังขารเพราะนั้นสังขารเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีการรับรู้และก็เวทนาสัญญาจึงมีความเกี่ยวพันกันเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามีการได้ยินครั้งหนึ่งก็มีรูปประขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์พร้อมพลั่งแล้วถามว่าทั้งสิ้นแล้วเนี่ยมีใครรับรู้ทั้งหมดก็คือในขณะที่เกิดของรูปก็คือการที่หูกับเสียงสัมพันธ์กันผู้ที่รับรู้ตรงนี้ก็คือวิญญาณเพราะนั้นวิญญาณเป็นผู้รู้รูปเกิดเวทนาสุขทุกข์เฉยๆใครรู้ก็คือวิญญาณเป็นผู้รู้จำได้ว่าเป็นอย่างไรใครรู้ก็คือวิญญาณเป็นผู้รับรู้ปรุงแต่งดีหรือไม่ดีก็คือสังขารใครรับรู้ก็คือวิญญาณเพราะนั้นวิญญาณรับรู้ในส่วนของรูปส่วนของเวทนาส่วนของสัญญาส่วนของสังขารและเอ่ทั้งสิ้นก็สรุปว่าผู้รู้ในกระบวนการทั้งสี่นี้ก็คือขันธ์วิญญาณขันธ์เพราะนั้นการเกิดขึ้นครั้งหนึ่งของการรับรู้นั้นก็มีธรรมชาติห้าอย่างนี้พร้อมพลั่งดังนั้นถ้าเห็นตามความจริงเช่นนี้การเข้าไปยึดติดถือมั่นว่าเอตังมะมะนั่นของเราเอโสมัตเอโสหามัตสมิเราเป็นนั่นเอโสเมอัตตานั่นเป็นอัตตาของเราจึงเกิดขึ้นไม่ได้แต่เพราะว่าไม่รู้จักขันธ์ห้าตามความเป็นจริงเช่นนี้ก็มีการยึดติดว่านั่นเป็นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเราเพราะนั้นการที่เรียกว่าสลัดทิ้งของหนักไม่ใช่มีการวางหรือปล่อยอะไรจริงแต่เพียงแต่เข้าไปเห็นตามความเป็นจริงเท่านั้นผู้ที่เคยยึดติดถือมั่นก็คือจิตที่ประกอบด้วยความหลงหรือประกอบด้วยอวิชชาเรียกว่าจิตตะอวิชชาเป็นจิตที่ประกอบด้วยอวิชชาก็เป็นผู้ยึดเองส่วนผู้สลัดผู้วางก็ไม่ใช่ใครก็เป็นจิตอีกด้วยก็คือเป็นจิตนั่นเองที่ประกอบด้วยวิชาจิตที่ประกอบด้วยวิชาคือการรู้เห็นตามความเป็นจริง
จิตก็วางขันธ์ห้าเอง ไม่มีใครไปบังคับให้วาง ไม่มีใครบอกให้วาง เพราะเขารู้ตามความเป็นจริงเองจึงวาง ก็ตรงนี้เปรียบเหมือนว่าบุรุษเอามือไปจับไฟ เมื่อรู้แล้วว่าไฟร้อน เขาก็ไม่หยิบจับไฟนั้นอีก เพราะรู้พิษสงของไฟแล้วว่าหยิบจับเมื่อไหร่ก็เป็นทุกข์เดือดร้อนเมื่อนั้น เพราะนั้นไม่มีใครบังคับให้ปล่อยหรือวาง หรือจ้างภาษาเราเรียกว่าจ้างให้ปล่อยให้ทิ้งไม่มี เพราะว่าเขารู้ตามความเป็นจริงของธรรมชาตินั่นเองว่ายึดเมื่อไหร่แบกเมื่อไหร่ก็เป็นทุกข์เหมือนจับไฟเมื่อไหร่ก็ร้อนไม่มือไม่ร่างกายเมื่อนั้น เพราะนั้นความขยาดหรือความกลัวในความผิดพลาดนี้ก็บังเกิดขึ้นเรียกว่าละอายชั่วกลัวบาปจึงไม่เข้าไปข้องเข้าไปยึดเข้าไปติดอีก เพราะนั้นนี่ก็เรียกว่าเป็นเพราะเห็นเป็นเพราะรู้และเห็นตามความจริงในขันธ์ห้าว่ายึดเมื่อไหร่ก็เป็นทุกข์เมื่อนั้น เพราะนั้นการสลัดทิ้งของหนักลงเสียจึงไม่มีใครบังคับให้สละทิ้งไม่มีใครบังคับให้ปล่อยให้วางในขันธ์ทั้งห้าแต่เพราะความพรั่งพร้อมของวิชาก็คือความรู้ความเห็นที่สมบูรณ์นั่นเองเพราะนั้นการรู้เห็นตามความเป็นจริงจึงพอเพียงที่จะให้สลัดทิ้งของหนักลงเสียซึ่งตรงนี้ยกตัวอย่างก็คือพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเมื่อท่านรู้เห็นตามความเป็นจริงในขันธ์ทั้งห้าโดยการชี้หรือโดยการบอกกล่าวให้เห็นความจริงนี้โดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าขันธ์ห้าเป็นอย่างไรขันธ์ห้าเป็นธรรมชาติก็คือตกอยู่ในพระไตรลักษณ์คือความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงมีความเกิดดับเป็นทุกข์ก็คือทนสภาพเดิมไม่ได้เป็นอนัตตาบังคับบัญชาสั่งการให้ให้เป็นอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้เพราะนั้นการเห็นอย่างนี้ชื่อว่าเห็นโดยสัมมาทิฏฐิโดยการเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงท่านก็ปล่อยวางในขันธ์ทั้งห้าเองเพราะฉะนั้นในส่วนของนิคขิปิตวาคารุงพลังพระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วเพราะเห็นตามความจริงนั่นเองอันยังพลังอนาทิยะทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกก็คือวางแล้วก็วางไม่มีเรียกว่าจับปล่อยนะเพราะว่ารู้แล้วว่าจับเมื่อไหร่หรือยึดเมื่อไหร่ก็เป็นทุกข์แต่ว่าทำไมถึงวางได้เพราะว่าปัญญาถึงที่สุดเรียกว่าปัญญาสูงสุดปัญญาถึงที่สุดก็คือมีวิชาพรั่งพร้อมก็ทำให้ความที่จะเข้าไปยึดติดนั้นเพราะว่ารู้เห็นไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้อีกเพราะนั้นการที่วางแล้วก็คือหมดภาระไปหมดภาระแล้วก็ไม่หยิบฉวยเอาของหนักก็คือขันธ์ห้าอื่นๆขึ้นมาอีก
ก็ยกตัวอย่างว่าบุคคลหนึ่งคนมีขันธ์ห้าแล้วก็ยึดในขันธ์ทั้งห้านี้ว่าเป็นของตนแล้วก็เมื่อมีเกี่ยวพันกับผู้อื่นก็มีการแบกขันธ์ห้าเพิ่มขึ้นแล้วถ้ามีลูกก็มีขันธ์ห้าที่เข้าไปแบกมากขึ้นแต่ตรงนี้บางท่านก็รับไม่ได้ทำไมพูดอย่างนี้ก็คือเป็นความจริงว่าถ้าหากว่าเราไม่เห็นหรือรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วการที่จะวางขันธ์ห้าไม่อาจทำได้เพราะว่ามันเคยชินมันไม่เห็นหรือไม่ประจักษ์ชัดแล้วก็ไม่เห็นทุกข์เห็นโทษของการเข้าไปยึดติดถือมั่นนั้นก็มีการแบกอยู่ล่ำไปไม่ใช่เฉพาะขันธ์ห้าของตนเท่านั้นขันธ์ห้าของผู้อื่นก็แบกไปทั่วเพราะนั้นจึงมีภาระเพิ่มขึ้นพระอริยเจ้าท่านสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วและไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกก็มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นท่านไม่ต้องยุ่งกับใครดีไหมเมื่อตรัสรู้แล้วเนี่ยท่านก็ไม่ต้องยุ่งกับใครหลบเข้าในป่าทีนี้คือบางท่านอาจจะคิดเช่นนั้นเพราะว่าถ้ามายุ่งกับคนก็เอาภาระอีกสมมติว่าพระก็สร้างวัดอารามหรือสถานที่ปฏิบัติก็เป็นภาระซึ่งบางทีจะเรียกว่าสมภารสมภารสมะแล้วก็ภาระก็คือการแบกสมะก็คือมีการแบกหรือผู้มีภาระคำว่าสมภารเนี่ยก็คือผู้มีภาระสมะก็คือความหมายก็คือมีภาระก็คือของหนักมีของหนักหรือแบกของหนักเพราะนั้นสมภารก็คือเจ้าวาดไม่ใช่เฉพาะสมภารผู้เป็นหัวหน้าศูนย์หรือเป็นเจ้าสำนักก็มีภาระเพราะนั้นเรียกว่าสมภารได้ทั้งสิ้นไม่ใช่เฉพาะเจ้าวาดนะเพราะนั้นในส่วนนี้ไม่เป็นการแบกขันธ์ห้าหรือของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกหรือถ้าท่านเป็นผู้หลุดพ้นแล้วหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นท่านยังประสงค์หรือมีพระทัยที่คิดที่จะไปโปรดเรียกว่าไปโปรดอาจารย์ทั้งสองก็คืออาลาลดาบทอุทกดาบทท่านไม่เอาภาระหรือท่านไม่เป็นผู้หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกหรือท่านไปสงเคราะห์โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าท่านก็เรียกว่าไม่ปล่อยภาระก็คือไปเอาภาระใช่หรือไม่ตรงนี้ก็ตอบได้ว่าไม่ใช่เพราะว่าในการเป็นไปอย่างนั้นไม่ใช่เป็นการเข้าไปหยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นแต่เป็นหน้าที่ของผู้นั้นซึ่งจะเรียกว่าเป็นภาระไม่ได้เพราะว่าท่านไม่ได้เอามาคล้องเอามาติดในพระทัยหรือในใจถ้าเป็นพระอรหันต์ก็คือในใจไม่ได้คล้องไม่ได้ติดไม่ได้กังวลไม่ได้อะไรสักอย่างเนี่ยก็คือไม่อะไรกับอะไร
คำว่าไม่อะไรก็คือการเข้าไปคล้องไม่อะไรกับอะไรก็คือสิ่งต่างๆก็ไม่ได้เข้าไปยึดติดเพราะนั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้ไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกเพียงแต่ว่าทำหน้าที่เท่านั้นทำหน้าที่ในฐานะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สงเคราะห์โลกสงเคราะห์เวนยสัตว์เท่านั้นและพระอริยเจ้าชั้นสูงสุดเมื่อท่านจบภารกิจหมดสิ้นความยึดติดถือมั่นก็คือปล่อยด้วยการไม่เข้าไปอุปทานในการตั้งง่านี้แล้วเพราะนั้นเวลาที่เหลือของท่านก่อนที่จะการหน้าแตกดับการสงเคราะห์โลกหรือสงเคราะห์ญาติธรรมจึงเป็นหน้าที่ไม่ใช่เป็นภาระไม่ใช่เป็นการหยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสมุลังตันหังอัพพุยะก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กับทางรากเพราะนั้นตัวที่ทำให้มีการแบกของหนักถ้าว่าให้ถูกก็คือมีอุปทานแต่ก็ต้องอาศัยตัณหาเพราะนั้นตัณหาคือความทะยานอยากแล้วมีอะไรเป็นรากเป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากมีอะไรเป็นรากมีอะไรเป็นเหตุปัจจัยอยู่เบื้องหลังของตัณหาก็คือการวางก็คือการปล่อยด้วยการไม่เข้าไปยึดติดก็เรียกว่าปล่อยอุปทานทีนี้อุปทานมีอะไรเป็นรากก็คือมีตัณหาแล้วก็ถ้าถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากแล้วถามว่ามีอะไรเป็นรากของตัณหาก็มีอวิชชาเป็นรากของตัณหาสมุลังตัณหังอภุยะก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากก็คือถอนรากถอนโคนเรียกว่าไม่ปล่อยให้เกิดใหม่อีกถ้าเรียกว่าถอนหรือตัดต้นไม้ก็ขุดทั้งรากทั้งต้นขุดแล้วก็ไม่อาจที่จะหอกขึ้นใหม่อีกเพราะว่าตัวยังให้เกิดใหม่ก็คืออวิชชาเพราะนั้นทำลายหรือว่าถอนให้หมดสิ้นทั้งตัณหาและก็รากก็คืออวิชชาสมุลังตัณหังอภุยะก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กับทั้งรากก็คือถอนทั้งตัณหาและก็รากก็คืออวิชชานั้นเสียนิจฉาโตปรินิพพุตโตเป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือคำว่าเป็นผู้หมดสิ่งปรารถนานิจฉาโตก็คือไม่มีความปรารถนาอิจฉาอิจฉาตะอิจฉตะอิจอิจฉตะก็บางทีเราก็ได้ยินนะอิจฉิตังปฏิตังอ่าสิ่งใดที่ปรารถนาสิ่งใดที่ปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิจฉิตังปฏิตังคำว่าอิจฉาไม่ใช่แปลว่าลิษยาคำว่าอิจฉาในภาษาของธรรมก็คือมีความปรารถนาใส่เรียกว่ามีอุปสรรคก็คือปฏิเสธก็คือณปฏิเสธก็คือณเป็นบทหน้าบวกกับอิจฉาอิจฉาเป็นนิจฉาโตคืออันนี้การทำตัวภาษาบาลีนะอาตมาก็ไม่ได้เก่งเพราะนั้นถ้าใครเรียนบาลีเนี่ยพอเห็นคำบาลีก็จะแตกออกไปในส่วนของที่มาส่วนของธาตุของอุปสรรคของปัจจัยที่ทำตัวให้ให้เกิดขึ้นเป็นนิจจาโตเนี่ยก็คือรู้ราก
รู้ที่มาพร้อมศัพท์ก็คือเข้าใจได้นิจฉาโตก็คือไม่ปรารถนาหรือหมดสิ่งปรารถนาปรินิพพุตโตก็คือปรินิพพานคำว่าปรินิพพานที่เราได้ยินก็คือเนี่ยแปลว่าดับนิพพุตะหรือนิพพุโตก็คือดับปริก็คือรอบก็คือไม่ไม่เหลืออะไรอีกดับสนิทไม่มีส่วนเหลือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรินิพพานตั้งแต่วันที่ทรงตรัสรู้ก็คือวันเพ็ญเดือน6พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นผู้ปรินิพพานเมื่อฟังอนัตตลักษณสูตรจบลงเรียกว่าจบอนัตตลักษณสูตรปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ปรินิพพานแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าตายคำว่าปรินิพพานก็คือหมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือหรือเรียกว่าดับสนิทไม่เหลือหลอดับรอบดับเย็นไม่มีอะไรที่จะเป็นความเล่าร้อนเกิดขึ้นได้อีกชื่อว่าปรินิพพานแต่ถ้าขันธ์ห้าแตกสลายเรียกว่าดับขันธ์แล้วก็บวกปรินิพพานเข้าไปดับขันธปรินิพพานก็ชื่อว่าไม่หมดทั้งขันธ์ห้าแล้วก็กิเลสชื่อว่าดับขันธปรินิพพานแต่ขณะมีขันธ์ห้าอยู่ก็เรียกว่าปรินิพพานเพราะนั้นเมื่อวางภาระได้อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้หมดภาระแล้วก็เป็นอิสระแล้วก็หาความทุกข์ใดๆมาแผ่วพานไม่ได้อีกซึ่งทุกข์ที่มีก็แค่ทุกข์ของขันธ์ห้าหรือทุกข์ของสังขารเท่านั้นแต่ทุกข์ในจิตใจอย่างเมื่อก่อนก็ไม่มีอีกเพราะนั้นท่านจึงชื่อว่าหมดภาระหมดกิจที่ต้องทำหมดการศึกษาจบการศึกษาพระอริยเจ้าชั้นสูงสุดชื่อว่าเป็นอาเสขะบุคคลเป็นบุคคลที่ไม่ต้องศึกษาอีกซึ่งศึกษาในอะไรศึกษาในส่วนของศีลสิกขาศึกษาในส่วนของจิตชื่อว่าจิตตสิกขาศึกษาในส่วนของปัญญาชื่อว่าปัญญาสิกขาเพราะว่าท่านทำภารกิจจบสิ้นด้วยการปล่อยวางขันธ์ทั้งห้าเพราะนั้นในการศึกษาก็คือการใช้อาวุธก็คือศีลสมาธิปัญญาเป็นอาวุธหรือเรียกว่ามรรคท่านก็ไม่ต้องอะไรอีกเรียกว่าไม่ต้องดำเนินตามมรรคเพื่อวิมุตติหลุดพ้นเพราะว่าจิตของท่านถึงวิมุตติหลุดพ้นเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นการดำเนินมรรคก็ยุติจบภารกิจทุกอย่างชื่อว่าดับสนิทไม่มีส่วนเหลือเพราะนั้นถ้าจะไปอะไรหรือไปมองข้างนอกก็ไม่อาจประจับเข้าข้างในเพราะว่าข้างนอกกับข้างในเรียกว่าแยกกันหรือไม่อาจยังได้ว่าท่านถึงไหนหรือเป็นอย่างไรเพราะนั้นเราเห็นแต่เราไม่อาจรู้เพราะความจริงนี้เป็นเรื่องของภายในการวางก็เป็นเรื่องของข้างในไม่ใช่ข้างนอกข้างนอกก็ยังทำงานยังเป็นไปตามปกติยังรับภาระเป็นครูอาจารย์ก็รับภาระในการสอนลูกศิษย์ลูกหา
เป็นเจ้าวาดก็รับภาระในการบริหารจัดการวัดวาอาราม เป็นใครก็รับภาระนั้นๆเพราะนั้นการมองข้างนอกไม่อาจที่จะประจักษ์ชัดข้างในเพราะนั้นการไม่มองก็คือไม่เอาเรื่องคือเอาเรื่องเฉพาะตนเองดีกว่าใครจะถึงไหนใครจะหมดกิเลสหรือหมดภาระหรือจะปรินิพพานก็ยกให้ท่านไปเราไม่ต้องไปเอาภาระในส่วนนั้นภาระของเราก็คือพยายามถ้าพูดถึงพยายามก็คือเนี่ยก็คือให้ประจักษ์ชัดความเป็นจริงในขันธ์ทั้งห้าเนี่ยโดยท่องแท้โดยประจักษ์ชัดว่าขันธ์ทั้งห้าไม่มีเราเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัตตมิเราไม่เป็นนั่นนะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่อัตตาของเราก็คือให้ประจักษ์ชัดในความจริงนี้จึงสำคัญแล้วก็จำเป็นแล้วก็เร่งด่วนด้วยเพราะนั้นภาระอื่นที่ต้องจัดการไม่มีเท่ากับภาระในการวางภาระมีภาระในการวางภาระมีภาระก็คือเพื่อวางภาระในขันธ์ทั้งห้าภาระที่ว่านี้ก็คือการศึกษาในส่วนของไตรสิกขาซึ่งเมื่อศึกษาให้ยิ่งเรียกว่าอธิจิตอธิขึ้นมาอธิศีลสิกขาศึกษายิ่งในส่วนของศีลคือความปกติอธิจิตตสิกขาศึกษากระบวนการของจิตทุกแห่ทุกมุมเพราะนั้นตรงนี้จะเห็นได้ว่าไม่ได้ไม่ได้แคบอยู่เฉพาะเรื่องของสมาธิทั้งที่ว่าเราได้ยินว่าศีลสมาธิปัญญาแต่ตรงนี้ไม่ได้บ่งไม่ได้เจาะจงเฉพาะสมาธิเพราะว่าสมาธิเป็นส่วนหนึ่งของของสภาพของหรืออาการของจิตคือจิตที่ตั้งมั่นก็ชื่อว่าเป็นอาการของจิตไม่ใช่ตัวจิตจิตที่ปกติก็เป็นเรื่องของศีลไม่ใช่เรื่องของจิตไม่ใช่ตัวจิตเพราะนั้นลักษณะจิตที่ปกติชื่อว่าศีลลักษณะของจิตที่ตั้งมั่นชื่อว่าสมาธิลักษณะของจิตที่เห็นถูกต้องตามความเป็นจริงด้วยสัมมาทิฏฐิหรือด้วยวิชาก็ชื่อว่าปัญญาเพราะนั้นจะเป็นอย่างไรก็ต้องเกี่ยวเนื่องกับจิตจิตปกติก็ต้องศึกษาเรื่องจิตเพราะนั้นในส่วนนี้ถือว่าตัวแก่นที่เชื่อมโยงไปทั้งทั้งสิ้นก็คือทั้งศีลแล้วก็ปัญญาก็คืออยู่ที่จิตเพราะนั้นอธิจิตตสิกขาจึงชื่อว่าสำคัญศึกษากระบวนการความเป็นไปของจิตเมื่อศึกษาโดยประจักษ์ชัดท่องแท้ไม่อาจที่จะถูกหลอกได้ด้วยข้าศึกก็คือกิเลสชื่อว่าศึกษาในส่วนของจิตเข้าใจจบกระบวนการรู้แค่มุมกลไกของจิตเพราะว่าดูอยู่รู้อยู่รู้อยู่ดูอยู่เห็นอยู่ทุกวี่ทุกวันจะเรียกว่าทุกขณะก็ได้เพราะนั้นจึงสำคัญในการรู้ดูจิตชื่อว่าจิตตสิกขาเพื่อความพรั่งพร้อมแห่งปัญญาสิกขาคือการศึกษาในความรู้ความเห็นให้ถูกต้องตามความเป็นจริงซึ่งตรงนี้ก็เกี่ยวพันกันไม่ได้แยกทั้งศีลสิกขาจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาศึกษาให้ยิ่งเป็นอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาตั้งพร้อมจนกระทั่งปล่อยวางขันธ์ทั้งห้าได้ชื่อว่าวิมุตติหลุดพ้น
เป็นผู้หมดภาระเป็นผู้วางภาระได้แล้วเป็นผู้เบาใจเย็นใจเป็นผู้อิสระเป็นผู้เรียกว่าเป็นพยานให้กับพระธรรมให้กับพระพุทธเจ้าว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนจริงสิ่งที่พระธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสรู้ก็จริงจริงโดยไม่มีข้อขัดแย้งเรียกว่าเพราะว่ามีตนเองเป็นสักขีพยานเป็นสักขีภูโตเป็นผู้เรียกว่าเป็นพยานในตนเองในธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสรู้นั้นเพราะนั้นเมื่อถึงที่สุดก็ชื่อว่ามีความสมบูรณ์พรั่งพร้อมในส่วนของศีลสมาธิและก็ปัญญาส่วนเวลาที่เหลือก็เป็นการศึกษาเรียนรู้กลไกของชีวิตที่ชื่อว่านวชีวิตชีวิตใหม่ซึ่งปราศจากอวิชชาปราศจากการอุปทานโดยความหลงผิดโดยไม่เข้าใจถูกต้องนั้นเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายในฐานะเป็นชาวพุทธสิ่งอื่นจะสำคัญยิ่งกว่าสิ่งนี้หามีไม่เพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการศึกษาให้รู้จักความเป็นจริงแล้วก็ปล่อยความยึดติดถือมั่นไม่คล้องไม่เกี่ยวในขันธ์ทั้งห้านั้นชื่อว่าเป็นผู้หมดภาระเป็นผู้จบภารกิจการดิ้นรนค้นหาการแสวงหาก็ยุติการปฏิบัติเพื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ยุติการทำใดๆเพื่อเป็นความอย่างนี้ก็ไม่มีอีกเพราะนั้นนั่นคือที่สุดเทวังก็มีด้วยประการฉนี้